สวัสดีครับวิวดีเนชั่นทุกคนก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็เพิ่งกลับมาจาก workout เสร็จนะครับผมมีแพ็กเกจใหม่มาส่งกันอีกแล้วหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยจะทราบว่าผมชอบสั่งสินค้าจากทางเว็บลุงลอนนี่เนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็จะมีแพ็กเกจมาส่งมาอยู่เรื่อยๆแล้วผมก็จะทำ unboxing อย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆเลยนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณเดือนหนึ่งทีนึง2 เดือนทีนึงอะไรอย่างงี้นะครับแล้วแต่รอบแล้วแต่ช่วงในส่วนของตัว supplement ของผมว่ามันหมดหรือยังอะไรแบบนี้นะผมก็จะสั่งมาให้มันทบยอดพอดีกับรอบใหม่ที่จะมาส่งอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ครั้งนี้เนี่ยคือจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแกะกล่องกันในส่วนของตัวสินค้าจากทาง RCSS แต่จะเป็นสินค้าจากทางโซนยุโรปกันบ้างเพราะว่าในส่วนของตัวเว็บลุงลอนนี่เนี่ยส่งมาจากทางอเมริกานะครับก็ย้ายโซนมาบ้านตรงนี้นะครับผมแบรนด์ที่ผมพูดถึงเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครที่อยู่ในส่วนของตัววงการฟิตเนสตรงนี้มาเนี่ยจะเคยได้ยินชื่อหรือเคยเห็นฟิตเนสเซเลบริตี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยใช้ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้กันอยู่ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อที่ว่านี้นั่นก็คือทันทานนี่คือกล่องนะครับไม่ต้องตกใจไปสภาพนี่ก็จะเย็นเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าผ่านมือของพี่ไปรษณีย์ของเรามานะฮะก็อันนี้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะพันมาแน่นหนาเลยทีเดียวกล่องนี้มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Bubble Bag ตรงนี้นะครับ Air Bag หรือที่อะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับจะเรียกว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับผมตรงนี้เป็นผ้าพันเข่ายี่ห้อ My Protein นะครับซึ่งซัพพลีเมนต์ตรงนี้ทั้งหมดมาจากแบรนด์ My Protein นะครับก็ตรงนี้ให้ดูกันนิดหนึ่งนี่ตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า My Protein Fuel Your Ambition นะครับคือหมายความว่าMy Protein เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเชื้อเพลิงของความทะเยอทะยานของคุณนั่นเองนะครับโอ้อย่างเข้มก็สาเหตุหนึ่งเลยที่ผมซื้อตัวนี้มามันเป็นเพราะว่าเข่าข้างซ้ายของผมตอนนี้เดี้ยงนะครับแล้วก็กำลังว่าจะตัดสินใจไปหาหมอเอ็กซเรย์นะครับเพราะเนื่องจากฟังเสียงดูเป็นไงเนี่ยไม่รู้เสียงที่อะไรแล้วเป็นแต่ข้างนี้ด้วยนะข้างนี้ไม่เป็นไรเนี่ยดูดิข้างนี้เนี่ยไปแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งมันไม่เจ็บมันไม่ปวดเรามาคุยกันต่อว่ามีอะไรกันอีกนะครับอันนี้เป็น Sugar Free Syrup นะครับของ My Protein เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ Fat Free Sugar Free ก็ไว้ใส่พวกแพนเค้กอะไรแบบนี้ซึ่งผมจะบอกว่าแบรนด์ My Protein เนี่ยนะเขามีแป้งเว้ยที่ไว้ทำแพนเค้กเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอันนี้เป็นไซรัปนะอันนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเป็นครั้งแรกนะครับนี่คือเวย์เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเคยสั่งเวย์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเองด้วยตัวเองนะครับเพราะปกติเนี่ยซื้อทานในประเทศตลอดนะครับหาจากที่นั่นที่นี่นะครับใครเอามาขายก็ลองซื้อแต่นี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมซื้อแบรนด์นี้จากหน้าเว็บไซต์ของเขาโดยตรงเมื่อมาถามนะว่าไปซื้อจากไหนคือผมบอกนะคือตรงนี้เนี่ยก็ไปหาในอากูกันเอานะครับ My Protein มึงเจออยู่แล้วแหละเว็บ Official ของเขานะครับอันนี้เป็นรส Salted Caramel นะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะอร่อยมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าผมเองเนี่ยคือเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานพวกคาราเมลพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพวกของหวานพวกสายของหวานนะนึกออกไหมทีนี้ว่าตรงนี้เนี่ยมันเสริมมีรสนี้นะครับ Salted Caramel น่าสนใจมากๆแบรนด์นี้นะครับแล้วก็รสนี้ด้วยผมไม่เคยลองเหมือนกันนะว่าเวย์รสคาราเมลมันจะเป็นยังไงนะครับตัวนี้จะเป็น Impact Whey Protein นะครับ 2.5 กิโลตรงนี้หรือโดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณ10 ปอนด์ป่าววะคือมันเป็นไซส์ใหญ่สุดที่เขามีมันถุงนี้มัน 2.5 กิโลนะครับในส่วนของตัว nutrition facts ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันในตอนที่รีวิวพวกสินค้าพวกนี้แล้วกันนะครับวันนี้เรามาแกะกล่องกันก่อนเหมือนกับทุกครั้งนะครับตามธรรมเนียมว่ามีอะไรกันบ้างในกล่องนี้ก่อนอันนี้เป็นแคตตาล็อกนะครับคุณเห็นความพิเศษของเขาป่ะแม่งมีช็อกโกแลตเว้ยที่เป็นช็อกโกแลตโปรตีนจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าโมนี่นะครับคือที่เราเคยเห็นก็จะเป็นพวกโปรตีนบาร์อะไรแบบนี้โอเคยเห็นนะครับมันเป็นช็อกโกแลตจริงๆไฮโปรตีนดาร์กช็อกโกแลตนึกออกว่าซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าคงจะไม่ได้สั่งมาเพราะว่ากว่าจะมาถึงเวลาเลยคงละลายคงเละไปหมดเลอะเทอะไปหมดนะครับไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่เลยอาจจะคงไม่ได้สั่งมานะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคือมันมี myprotein.co.th นะครับเป็นเว็บไซต์ที่สำหรับคนไทยเราในการที่จะหาซื้อของพวกนี้แต่ว่ายังไงซะเนี่ยของก็จะส่งมาจากทางต้นทางของเขาซึ่งอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งผมคิดว่าช็อกโกแลตมึงมาจากอังกฤษเนี่ยเฮียว่ามึงสูญสลายกลายเป็นน้ำกลายเป็นเฮียหกเต็มกล่องไปหมดนะพูดถึงเรื่องในส่วนของตัวโปรดักต์ตรงนี้ของเขานะครับในส่วนถัดมาตรงนี้
นะครับจะเป็นอะไรใหญ่ๆหน่อยนิดนึงนี่อันนี้นะครับผมคือกระเป๋าจิมแบ็คของผมนะครับเพราะว่ากระเป๋าใบเก่าที่ผมใช้เนี่ยคือพวกช่องพวกอะไรพวกนี้คือมันทะลุหมดแล้วนะครับจนเนื้อกระเป๋าแม่งบางหมดแล้วใส่ของใส่อะไรไปก็กลัวจะหล่นกลัวจะร่วงนะครับก็เลยสั่งเป็นตัวกระเป๋าตัวนี้มานะครับผมเดี๋ยวจะไว้แกะรีวิวตัวกระเป๋าตัวนี้ให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับจะเป็นทรง barrel bag นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้รอดูชมในส่วนของตัวรีวิวตัวนี้นะครับผมมาดูกันต่อนะครับมีอีกชิ้นหนึ่งที่เขาแถมมาให้ด้วยนะในส่วนตรงนี้นี่ My Amino Energy รส Tropical Flavor นะครับจะแถมมาเป็นรสเดียวนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวอะมิโนที่ผสมกับคาเฟอีน100 มิลลิกรัมตรงนี้เขาจะมีเขียนเอาไว้ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าผมทานตรงนี้ผมก็คงไม่ทานเยบัดดี้นะไม่งั้นตาเหลือกตายแน่นอนนะเพราะว่าเยบัดดี้เนี่ยเทียบเท่ากับแบบนี้ทั้งหมดประมาณ4ซองนะครับเพราะมัน420 มิลลิกรัมในส่วนของตัวคาเฟอีนตรงนี้นะครับก็จะเยอะมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าผมเทคอันนี้ผมก็จะไม่เทคเยบัดดี้นะครับเพราะว่ามันจะอันตรายไปอันนี้ก็เดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้กันดูแล้วกันว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็หมดแล้วนะครับผมโอเคก็ตรงนี้เป็นทั้งหมดสำหรับรังนี้นะครับว่ามีอะไรมาบ้างในส่วนของตัวครั้งนี้นะครับโดยสรุปนะมีอะมิโนแซมเปิลมา1ซองนะครับมีไซรัปอันนี้1ขวดนะครับผมมีเวย์โปรตีนตรงนี้นะครับ 2.5 โล1ถุงใหญ่นะครับแล้วก็มีกระเป๋าจิมแบ็กตรงนี้ที่เป็นทรงบาร์เรลนะครับ1ใบนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวผ้าพันเข่าตรงนี้2อันนะครับชุดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นทั้งหมดที่ผมสั่งมานะครับในชุดในส่วนของตรงนี้ก็ตรงนี้จะส่งมาในส่วนของตัว local mail ของเขานะครับซึ่งส่งมาพอมาถึงไทยก็จะเป็นในส่วนของตัวไปรษณีย์ไทยของเราซึ่งสภาพก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับกล่องเกิงก็เรียบใช้ได้เลยนะฮะสภาพดีมากเย็นที่อะไรนะครับตูดเติร์ดบี้หมดนะครับก็อันนี้เป็นโดยสรุปนะครับสำหรับในส่วนของตัววิดีโอในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวของสักชิ้นหนึ่งให้ดูแล้วกันในส่วนของตัววิดีโอตรงนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวส่วนอื่นๆเนี่ยก็รอติดตามชมรีวิวกันแล้วกันนะครับพวกอะมิโนต่างๆพวกอะไรพวกนี้เพราะว่ามันมีคาเฟอีนด้วยก็คงรีวิวภายในวันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็รวมถึงเวย์เนี่ยก็ยังมีทานอยู่ก็คงจะไม่รีวิวในวันนี้เช่นกันนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูชิ้นหนึ่งก่อนแล้วกันนั่นก็คือตัวกระเป๋านะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอวางกล้องตรงนี้เหมือนเดิมนะครับก็ซองเขาตรงนี้จะค่อนข้างโอเคนิดนึงคือมันจะเป็นในส่วนของตัวถุงซิปตรงนี้นะครับถ้าสังเกตเห็นกันเราก็แค่เปิดตรงนี้ออกนะครับถุงก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นี่นะครับจะเป็นตัวกระเป๋าตรงนี้นะครับผมให้ดูอย่างนี้ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นทรงบาร์เรลที่บอกนั่นก็คือหมายความว่ามันจะเป็นกระเป๋าทรงกลมนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะคลี่ออกมาให้ดูกันนะครับนี่ก็ตรงข้างบนด้านบนตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกหูถือหูหิ้วตรงนี้นะครับให้รวมกันเป็นหูเดียวนะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็เป็นตีนตุ๊กแกนี้แกะออกได้นะครับแล้วก็จะเป็น2หูตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นสายสะพายนะครับ1สายตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเขียนว่า My Protein ตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นกระเป๋าที่ใบกำลังดีเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะสวยเลยเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างชอบพวกของต่างๆสีดำอยู่แล้วนะครับอันนี้เราลองคลี่ออกมาดูทรงมันก็จะประมาณนี้นะครับจะเป็นทรงยาวๆแบบนี้นะครับผมนี่ให้ดูด้านข้างนี้จะเป็นทรงกลมเหมือนนี้นะครับใบกำลังโอเคเลยนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไปแล้วก็ข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้จะมีซองกันชื้นมาอันนึงนะครับทิ้งไว้ในนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้มีซิปมีช่องเก็บของในตรงนี้มีนะครับเป็นช่องเก็บของเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้อันนึงนะครับตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกด้านข้างนะครับ2ฝั่งเลยเหมือนกันนะครับตรงนี้เหมือนกันแล้วก็ตรงอื่นมีช่องเก็บของเพิ่มเติมไหมก็ไม่มีแล้วนะก็จะมีแค่นี้นะครับด้านในคำกัน
หากันไม่มีนะครับเป็นช่องใหญ่ช่องเดียวเลยไว้เก็บของตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเก็บของได้เยอะมากจริงๆนะครับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้คือใส่ได้หมดนะครับกระปุกเวอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เราดูสิปิดไปกันนี่ทรงนี้นะครับนี่แบบนี้โคตรหล่องอประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเก็บข้าวเก็บของแล้วนะครับให้ดูกันอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเหมือนกันเลยโดยสรุปนะครับก็จะมีเป็นช่องซิปใหญ่ช่องหนึ่งช่องตรงนี้นะครับแล้วก็มีหูหิ้วหูเฮิร์อะไรอย่างนี้ปกตินะครับ2ฝั่งแล้วก็มีตีนตุ๊กแกตรงนี้มารวมกันได้เหมือนกับปกติทั่วไปนะมีสายสะพายอันนึงนะครับแล้วก็ทรงจะเป็นทรงกลมนะครับเป็นบาร์เรลนะครับนั่นก็คือเป็นทรงกลมยาวนั่นเองนะครับคล้ายๆกับทรงบาร์เรลแปลว่าถังไงนี่ออกไหมมันก็จะเป็นทรงถังนี้มันจะไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมเป็นทรงเป้ทรงอะไรอย่างนั้นไปนะครับหรือว่าเป็นกระเป๋าสะพายปกติก็จะเป็นแบบทรงกระทัดรัดนิดนึงนะครับมีช่องเก็บของตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกด้านหน้าด้านหลังตรงนี้เหมือนกันสีดำแล้วก็จะเป็นโลโก้สีเทานะครับตัดกับพื้นที่เป็นสีดำตรงนี้ค่อนข้างจะสวยมากเลยทีเดียวนะครับโดยรวมชอบมากๆผมชอบมากเลยเนี่ยผมเห็นพวกผมสั่งซื้อมาเลยนะครับตรงนี้โอเคก็อันนี้เป็น1ชิ้นที่ทำการรีวิวให้กันดูไปในวันนี้นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยติดตามกันนะกดรูประฆังสีทองข้ามผมติดตามกันไว้นะครับเวลามีวิดีโออะไรออกมาที่ผมบอกนะคุณจะได้ไม่พลาดกันไม่งั้นบางทีเนี่ยคือมานั่งถามกันใช่ป่ะว่าอะไรยังไงโน่นนี่นั่นคือทั้งที่มีรีวิวกันไปแล้วหรือว่าอะไรแบบนี้แล้วคือคุณก็ตกหล่นกันตรงนี้ไปตกรถไฟไปอีกมึงหลายคนคงสงสัยว่าแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยจะรีวิวกันเมื่อไหร่ยังไงมันค่อยๆตามกันมาอยู่แล้วนะครับในส่วนตรงนี้ติดตามกันไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวมีรีวิวให้กันชมแน่นอนทุกๆอย่างเลยในส่วนตรงนี้นะครับผมโอเคครับตรงนี้ก็คิดว่าเป็น wrap up สำหรับวิดีโอในวันนี้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปทุกๆวิดีโอนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วเนี่ยรูประฆังสีทองเนี่ยแม่งเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยที่มึงรอดูกันอยู่ที่มึงรีเควสกันมาเนี่ยแล้วคือกูสาไปนั่งซื้อมาแล้วมารีวิวให้เนี่ยมึงเสือกไม่ได้ทันได้ดูกันเพราะว่ามึงไม่ได้ไปกดระฆังสีทองกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นไปกดกันไปซะทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับฝากไว้นิดนึงนะครับผมจะได้ไม่ตกหล่นกันตรงนี้จะได้คุยกับคนอื่นเขารู้เรื่องนะโอเคก็ยังไงวันนี้เนี่ยคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจะไปอาบน้ำหาอะไรแดกแล้วนะครับกลับมาเนี่ยยังไม่ได้อาบน้ำไม่แดกที่อะไรเลยนะครับมานั่งรีวิวให้กันดูก่อนนะครับว่ามีอะไรมาบ้างใหม่ๆตรงนี้นะครับผมเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนมีส่วนร่วมในส่วนของตัวของต่างๆที่มาในวันนี้แล้วก็มาร่วมชมร่วมดูด้วยกันยังไงฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมง่ายๆแค่กดไลค์กดตามอัพแค่นี้ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยากเกินไปสำหรับชาว LOD ของเราแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับไปจริงๆแหละแล้วไว้เจอกันในวิดีโอที่น่าสนใจขั้นถัดไปส่วนจะเป็นอะไรนั้นเนี่ยรอติดตามชมนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ Stay healthy people สวัสดีครับ